ท่ามกลางเมืองใหญ่แห่งหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งนามว่าลากูลเขาดำเนินชีวิตอย่างจำเจลากูลพยายามหาทางออกด้วยการอ่านหนังสือมากมายแต่ก็ไม่อาจค้นหาคำตอบได้เขาสงสัยว่าชีวิตนี้มีจุดประสงค์อะไรกันแน่คำถามนี้วนเวียนอยู่ในหัวทุกวันจนกระทั่งวันหนึ่งเขาตัดสินใจลาออกจากงานแล้วเก็บข้าวของใส่เป้เตรียมออกเดินทางเพียงลำพังด้วยความหวังว่าการผจญภัยในครั้งนี้จะนำพาไปสู่คำตอบที่ค้างคาใจลากูลจึงก้าวเข้าสู่ป่าลึกเพียงลำพังไร้แผนที่ไร้เข็มทิศมีแค่เป้ใบใหญ่ที่บรรจุเสบียงอาหารไว้เท่านั้นเขาฝ่าโดงหนาป่าทึบกิ่งไม้เกี่ยวกระชากเสื้อผ้าจนขาดวิ่งแต่เขาก็ไม่ยี่หร่ายังคงเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆหลังจากเดินมาสักพักลากูลก็ได้ยินเสียงกิ่งไม้ดังกรอบแกรบสัญชาตญาณบอกให้เขาหยุดเท้าเขาชะงักกึกและมองไปรอบทิศแล้วจู่ๆสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งก็โผล่ออกมาจากพุ่มไม้หนาข้างหน้าลากูลมองจิ้งจอกตาไม่กระพริบตกตะลึงเมื่อได้ยินเสียงพูดออกมาจากปากของมันไม่ต้องกลัวไปหรอกเจ้ามนุษย์ข้าไม่คิดทำร้ายเจ้าหรอกจิ้งจอกเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลเจ้าพูดได้ด้วยเหรอนี่ข้าฝันไปหรือเปล่าลากูลเอามือตบหน้าตัวเองไปมาพยายามตั้งสติไม่ใช่ความฝันหรอกข้าเป็นจิ้งจอกวิเศษสามารถพูดได้และมองเห็นสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็นรู้ถึงสิ่งที่มนุษย์ไม่รู้จิ้งจอกพูดต่อพลางสะบัดหางไปมาอย่างสง่างามจิ้งจอกมองลากูลสลับเป้ที่สะพายอยู่บนหลังของเขาข้ารู้ว่าเจ้ากำลังจะไปหาอะไรอยู่เจ้าอยากรู้ถึงคำตอบของความหมายแห่งชีวิตใช่ไหมล่ะลากูลพยักหน้าอึกอักเขาไม่อยากเชื่อว่าจิ้งจอกรู้ความคิดของตนหากเจ้าอยากได้คำตอบก็จงเดินตามข้ามาเถิดจิ้งจอกกล่าวชักชวนก่อนจะวิ่งนำทางไปข้างหน้าลากูลรีบวิ่งตามอย่างไม่รีรอจิ้งจอกพาเขาไปยังต้นไม้แคระต้นหนึ่งมันดูไม่สวยงามนักกิ่งก้านโค้งงอใบก็หงิกงอแต่กลับมีผลไม้สีสวยงามห้อยระยะเต็มต้นไปหมดสร้างความประหลาดใจให้แก่เขาเป็นอย่างมากต้นไม้นี้สอนให้รู้ว่าคุณค่าที่แท้จริงของการดำรงอยู่มิได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกหากแต่อยู่ที่การได้ทำประโยชน์ต่อผู้อื่นต่างหากจิ้งจอกเอ่ยขึ้นสายตามองมือไปยังผลไม้อย่างครุ่นคิดแต่จังหวะนั้นเองเสียงคำรามก็ดังสนั่นต้นไม้และพุ่มไม้ก็สั่นสะเทือนแมวป่าตัวใหญ่กระโจนออกมาจากพงหญ้าอย่างรวดเร็วคำรามเสียงดังลั่นลากูลนั้นหน้าซีดเผือดขาสั่นเทาแต่จิ้งจอกกลับยืนนิ่งจ้องมองแมวป่าอย่างไม่หวาดหวั่นปราศจากความหวาดกลัวใดๆให้เห็นอย่าโวยวายไปมันไม่คิดจะทำอันตรายเราเพียงแต่กำลังตามหาอาหารเยี่ยงสัตว์ป่าทั่วไปเท่านั้นจิ้งจอกอธิบายน้ำเสียงนิ่งสงบจากนั้นมันก็ดึงแขนของลากูลพาวิ่งหนีจากจุดนั้นอย่างรวดเร็วและว่องไวแมวป่าตะกุยตะกายวิ่งไล่ตามมาติดๆแต่สองนักเดินทางก็หลบหลีกและรอดพ้นมาได้ในที่สุดทั้งคู่หยุดพักใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ลากูลยังหอบหายใจเหนื่อยแทบจะสุดตัวลงนั่งกับพื้นใจเต้นระรัวขณะที่จิ้งจอกยิ้มอย่างใจเย็นและเอ่ยด้วยเสียงนุ่มว่าเห็นหรือยังตอนที่อยู่ในสถานการณ์คับขันหากเจ้าทำใจให้สงบนิ่งไม่ตื่นตระหนกก็จะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ชีวิตก็เช่นกันถ้าเจ้าทำใจให้มั่นคงไม่หวั่นไหวก็จะพบหนทางในการดำเนินชีวิตต่อไปได้ลากูลเงยหน้ามองจิ้งจอกริมฝีปากคลี่ยิ้มน้อยๆ
เหมือนเริ่มเข้าใจบางสิ่งนี่เป็นแค่บทเรียนแรกเท่านั้นนะข้าจะสอนวิชาการเอาตัวรอดในป่าให้เจ้าอีกมากมายเพื่อให้พร้อมเผชิญกับทุกสถานการณ์สุนัขจิ้งจอกกล่าวต่อดวงตาเป็นประกายทั้งสองออกเดินทางลึกเข้าไปในป่าอีกครั้งพร้อมเรียนรู้และผจญภัยเส้นทางสู่การค้นหาความจริงเพิ่งเริ่มต้นรอคอยให้ก้าวเดินต่อไปข้างหน้าเพื่อไขความลับว่าความหมายของชีวิตนั้นคืออะไรลากูนและสุนัขจิ้งจอกเดินลึกเข้าไปในป่าและมืดในยามราตรีเสียงหอนของหมาป่าประสานเสียงจักจั่นและจิ้งหรีดทำให้บรรยากาศดูน่าขนลุกขึ้นไปอีกแต่ในความมืดนั่นเองกลับปรากฏแสงระยิบระยับส่องประกายงดงามท่ามกลางพุ่มไม้นั่นคือหิ่งห้อยตัวเล็กๆที่สร้างแสงสว่างได้ในความมืดจิ้งจอกอธิบายตาทอประกายวิบวับบางครั้งในชีวิตแม้รอบข้างจะดูมืดมนแต่เราก็สามารถสร้างแสงสว่างให้กับตัวเองและคนรอบข้างได้อย่างที่เจ้าหิ่งห้อยกำลังทำอยู่นั่นไงว้าวนี่มันสวยงามจริงๆเลยลากูนร้องอุทานออกมาด้วยความตื่นตาตื่นใจเขาไม่เคยเห็นภาพเช่นนี้มาก่อนเลยทั้งสองเดินชมความงามของธรรมชาติกลางป่าเปลี่ยวอยู่สักพักใหญ่จนกระทั่งได้ยินเสียงคำรามขึ้นอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เป็นเสียงของสิงโตป่าใบหน้าของลากูนถอดสีทันควันแต่จิ้งจอกกลับยังคงนิ่งไม่ต้องหวั่นไหวไปหรอกข้ามีทางเอาตัวรอดเสมอเพียงแต่เราไม่ควรประมาทแม้จะมีความสามารถเหนือกว่าก็ตามสุนัขจิ้งจอกพูดเสียงเรียบนิ่งมันพาลากูนหลบเร้นหลังต้นไม้ใหญ่กระทั่งสิงโตเดินผ่านไปจึงค่อยโล่งอกหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็สังเกตเห็นแสงไฟจากที่ไกลๆรำไรจึงตัดสินใจเดินเข้าไปสำรวจแสงไฟนั้นมาจากกองไฟของชายชราที่กำลังนั่งย่างปลาอยู่ในป่าลุงคนนั้นเงยหน้าขึ้นมามองแขกแปลกหน้าทั้งสองด้วยสายตาที่อ่อนโยนหลงทางมาหรือมานั่งฝิงไฟให้อุ่นเสียก่อนชายชราเอ่ยเชื้อเชิญทั้งสองจากนั้นทั้งสองก็เข้าไปนั่งใกล้กองไฟขณะที่ชายชราก็เล่าประสบการณ์ชีวิตของตนให้ฟังเมื่อก่อนลุงก็เคยเป็นพ่อค้าในเมืองแต่ชีวิตก็วุ่นวายมีแต่การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นไม่เลิกราจนกระทั่งวันหนึ่งลุงตัดสินใจทิ้งทุกสิ่งอย่างแล้วมาใช้ชีวิตเรียบง่ายในป่าแห่งนี้ต่อให้ไม่สะดวกสบายเหมือนเมืองใหญ่แต่ลุงกลับมีความสุขและความสงบทางใจมากกว่าแต่ก่อนเยอะเลยละคำพูดของชายชราทำให้ลากูนได้ข้อคิดว่าสิ่งของเงินทองอาจไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในโลกใบนี้แต่ความสุขอาจซ่อนอยู่ในวิถีชีวิตที่เรียบง่ายเช่นนี้ก็เป็นได้ระหว่างนั้นจิ้งจอกที่นั่งอยู่ข้างหลังก็มีสีหน้าดูเจ็บปวดลากูนเพิ่งสังเกตเห็นว่ามันมีบาดแผลที่ขาของมันคงเป็นเพราะติดกับดักระหว่างเดินทางนายเจ็บมากไหมเดี๋ยวผมจะรักษาแผลให้นะลากูนรีบหยิบอุปกรณ์ปฐมพยาบาลในเป้ออกมาเช็ดล้างแผลและทำให้จิ้งจอกอย่างเบามือขอบใจมากนะมนุษย์ข้าประมาทเกินไปจนเผลอไปติดกับดักเข้าโชคยังดีที่มีเจ้าช่วยไว้จิ้งจอกพูดเสียงอ่อยๆแต่ยังคงยิ้มได้ลากูนและสุนัขจิ้งจอกก็ออกเดินทางต่อหลังจากแสงอาทิตย์อุทัยทอแสงส่องผ่านยอดไม้ละอองหมอกยามเช้าปกคลุมบรรยากาศให้ดูสดชื่นพวกเขามุ่งหน้าไปยังเส้นทางที่นำไปสู่ลำธารกลางหุบเขาด้วยความหวังว่าจะได้พักผ่อนและเติมเสบียงอาหารระหว่างทางจิ้งจอกก็เริ่มบทสนทนาด้วยการเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติและบทเรียนของชีวิต
สังเกตลำธารตรงหน้าสิมันไหลเรื่อยไปไม่สนใจว่าจะมีอะไรขวางทางยังคงทำหน้าที่ของตัวเองอย่างต่อเนื่องนั่นคือสิ่งที่เราควรเรียนรู้การใช้ชีวิตอย่างไม่ย่อท้อยอมรับอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาเพราะทุกสิ่งล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางจิ้งจอกกล่าวด้วยน้ำเสียงสุขุมลากูลมองตามสายน้ำที่กำลังไหลเอื่อยเขานึกถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งดีและร้ายสุขและทุกข์ทุกอย่างหล่อหลอมให้เขามีวันนี้ได้บางสิ่งเราอาจปล่อยวางมันไปบางสิ่งก็ต้องเรียนรู้และอดทนแต่แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นฝนที่เริ่มโปรยปลายลงมากระทันหันท้องฟ้ามืดครึ้มจนน่ากลัวสายฟ้าแลบแปลบปราบเสียงฟ้าร้องดังสนั่นหวั่นไหวพายุพัดกระหน่ำจนกิ่งไม้หักโค่นลงมาเกลื่อนพื้นลากูลระวังน้ำป่ากำลังจะไหลบ่ามาแล้วจิ้งจอกตะโกนเตือนขณะที่น้ำกำลังเชี่ยวกรากถาโถมเข้ามาลากูลตกใจเขารีบคว้ากิ่งไม้ที่ลอยมาแล้วยื่นให้จิ้งจอกเกาะทั้งคู่พยายามว่ายน้ำเข้าฝั่งที่เชี่ยวกรากจนสามารถไปถึงจุดที่ปลอดภัยได้ในที่สุดทั้งสองช่วยเหลือพยุงกันจนขึ้นฝั่งได้สุดลงนั่งหอบหายใจด้วยความเหนื่อยอ่อนแต่ก็โล่งอกที่รอดชีวิตมาได้เหตุการณ์เฉียดตายเมื่อครู่สอนให้รู้ว่าการร่วมมือร่วมใจเป็นสิ่งสำคัญแม้เราจะแตกต่างสายพันธุ์แต่หากช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็จะผ่านวิกฤตไปได้จิ้งจอกเอ่ยด้วยสีหน้าอ่อนล้าแต่แฝงด้วยความปีติที่มีชีวิตรอดลากูลพยักหน้าเห็นด้วยเขาเพิ่งเข้าใจอย่างท่องแท้ว่าสิ่งในธรรมชาติต่างเชื่อมโยงสัมพันธ์การดำรงอยู่ของสิ่งหนึ่งย่อมต้องพึ่งพาอาศัยอีกสิ่งหนึ่งไม่อาจแยกจากกันได้โดยสิ้นเชิงแม้พายุจะสงบลงในที่สุดทิ้งไว้ซึ่งความเสียหายให้ได้เห็นทั่วไปลากูลและจิ้งจอกมองหาที่หลบภัยชั่วคราวจนไปพบถ้ำแห่งหนึ่งที่ดูปลอดภัยพอเข้าไปด้านในจึงได้ยินเสียงน้ำหยดจากหินงอกหินย้อยเสียงลมผ่านโพรงเกิดเป็นทำนองเพลงธรรมชาติที่ไพเราะจับใจจิ้งจอกหลับตาลงขณะที่เอนกายพิงผนังถ้ำและเงี่ยหูฟังเสียงเพลงนั้นลากูลทำตามอย่างจิ้งจอกบ้างเขาผ่อนคลายและดื่มด่ำไปกับความมหัศจรรย์แห่งธรรมชาติที่บังเอิญได้สัมผัสแม้จะเป็นภาวะวิกฤตแต่กลับมีสิ่งสวยงามแฝงเร้นอยู่ในนั้นสิ่งที่สะกิดใจเขาเป็นอย่างยิ่งหลังจากพักผ่อนนานพอสมควรฝนก็ซาลงพวกเขาตัดสินใจออกจากถ้ำเพื่อเดินทางต่อลากูลหิวโซจนท้องร้องจิ้งจอกจึงพาไปตามหาอาหารซึ่งรอบถ้ำนั้นก็มีพืชผักมากมายรวมถึงผลไม้ป่าที่ลากูลไม่เคยได้สัมผัสแต่พอได้ลองชิมก็ติดใจในรสชาติที่แปลกใหม่เขารู้สึกเหมือนได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ในการใช้ชีวิตมากขึ้นหลังจากการผจญภัยในผืนป่ามานานลากูลและสุนัขจิ้งจอกต่างเหนื่อยล้าพวกเขาตัดสินใจเดินทางกลับสู่เข้าเมืองใหญ่ที่ลากูลจากมาแต่ระหว่างทางกลับเขาก็ได้พบเจอสิ่งที่ไม่คาดฝันทันทีที่ก้าวออกจากป่าภาพที่ปรากฏคือหมู่บ้านที่ถูกไฟไหม้จนเหลือแต่ตอมีผู้คนบาดเจ็บล้มตายเกลื่อนกลาดกลิ่นไหม้และควันลอยฟุ้งกระจายไปทั่วเสียงคร่ำครวญดังระงมนี่คือสัญญาณของการปล้นสะดมที่เพิ่งเกิดขึ้นลากูลตกตะลึงสับสนและตื่นตระหนกแล่นปราดขึ้นมาในสีหน้าเขาจึงหันไปถามเจ้าจิ้งจอกที่อยู่ข้างๆทันทีนี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ในโลกนี้มีทั้งด้านสว่างและด้านมืดการทำลายล้างเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของมนุษย์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะอยู่ฝั่งไหนจิ้งจอกตอบเสียงนุ่มนวลแต่แฝงไปด้วยความเคร่งครึมลากูลครุ่นคิดอยู่นานในใจรู้สึกสับสนกับสถานการณ์ตรงหน้าทางเลือกคือเดินจากไปเพื่อความปลอดภัยของตัวเองหรือเข้าไปช่วยเหลือผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยาก
เขานึกถึงบทเรียนที่ได้รับจากการผจญภัยทำให้เขาเห็นคุณค่าของการช่วยเหลือเกื้อกูลกันจึงไม่ลังเลที่จะก้าวเข้าไปในหมู่บ้านที่ถูกโจมตีลากูนและจิ้งจอกแบ่งหน้าที่กันฝ่ายหนึ่งช่วยขนย้ายผู้บาดเจ็บไปรักษาอีกฝ่ายตรวจดูว่ายังมีใครติดอยู่ในกองเพลิงหรือไม่พอดีก็เหลือบมองไปเห็นกลุ่มโจรที่กำลังขนของมีค่าหลายอย่างหนีออกจากหมู่บ้านที่ถูกเผาพวกนั้นต้องเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดนี้แน่ๆเราต้องหยุดพวกมันให้ได้ลากูนส่งเสียงร้องดังลั่นความโกรธแค้นแล่นปราดขึ้นมาที่ใบหน้าของเขาจิ้งจอกวางอุ้งเท้าบนไหล่ของลากูนเบาๆและพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลว่าโกรธแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์หรอกสิ่งที่สำคัญคือคิดหาทางแก้ปัญหาถ้าเราวางแผนดีๆก็หยุดพวกมันได้ลากูนพยักหน้าพวกเขานัดแนะกันจะวางแผนด้วยสติโดยอาศัยความสามารถพิเศษของจิ้งจอกในการระบุตำแหน่งกับความว่องไวของลากูนในการบุกจู่โจมแผนการดำเนินต่อไปอย่างราบรื่นในที่สุดพวกเขาก็จับพวกโจรได้หมดและนำตัวไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่เสียงโห่ร้องดีใจดังกึกก้องจากชาวบ้านที่รอดชีวิตลากูนและจิ้งจอกโล่งอกที่ช่วยหมู่บ้านไว้ได้ทันหลังจากเหตุการณ์สงบลงชาวบ้านต่างขอบคุณทั้งคู่เป็นการใหญ่ต่างยกย่องให้เป็นฮีโร่ผู้กล้าหาญลากูนรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองที่วันนี้ไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองอีกต่อไปแต่เพื่อประโยชน์ของผู้อื่นนายได้บทเรียนสำคัญแล้วนะจุดหมายของการมีชีวิตไม่ใช่แค่การค้นหาความหมายแต่เป็นการสร้างความหมายให้ชีวิตด้วยการลงมือทำในสิ่งดีๆนั่นแหละคือคำตอบที่แท้จริงคำพูดนั้นสะกิดใจลากูนเป็นอย่างมากเขาเดินทางกลับบ้านพร้อมความภาคภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่อันทรงเกียรติในการช่วยเหลือผู้อื่นตลอดการผจญภัยเขาได้เรียนรู้ได้เติบโตจากเด็กหนุ่มไร้เป้าหมายสู่บุรุษที่พร้อมที่จะเป็นประโยชน์แก่สังคมในวันสุดท้ายที่ต้องแยกจากกันสุนัขจิ้งจอกได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ว่าจงจำไว้เสมอว่าชีวิตคือการเดินทางไม่มีวันสิ้นสุดบนเส้นทางเส้นนี้ล้วนมีบทเรียนขอเพียงแค่เปิดใจพร้อมเรียนรู้ก็จะเติบโตและพบความหมายได้เสมอเรื่องของลากูนและสุนัขจิ้งจอกเจ้าปัญญาก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะนานมาแล้วมีเด็กหญิงกำพร้าคนหนึ่งชื่อว่าลียาเธออาศัยอยู่กับคุณยายที่แสนจะใจดีในกระท่อมหลังเล็กในทุกๆวันเธอจะตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อออกไปทำสวนดอกไม้หลังบ้านซึ่งเป็นสิ่งที่เธอรักและผูกพันที่สุดคุณยายมองเด็กสาววัยกระเตาะที่กำลังจัดแจงแปลงดอกไม้อย่างขมักเขม้นด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ลียาจะต้องออกไปหาเห็ดหรือผักหวานป่ามาทำอาหารเหมือนเช่นเคยหลังจากทำสวนเสร็จเด็กน้อยก็หยิบตะกร้าและสะพายย่ามพร้อมออกตระเวนหาอาหารระวังด้วยนะลูกคุณยายกำชับพลางส่งยิ้มให้ด้วยความเป็นห่วงไม่ต้องห่วงจ้ะยายหนูจะไม่เข้าไปในป่าลึกหรอกจ้าเด็กสาวเดินเข้าไปในป่าเสียงนกร้องรับกับแสงอาทิตย์ยามสายบรรยากาศแสนจะร่มรื่นเธอเก็บผักหวานใส่ตะกร้าไปเรื่อยแต่แล้ววันนี้เธอก็บังเอิญไปเจอลานกว้างที่เต็มไปด้วยดอกไม้มากมายหลายสีสันซึ่งเธอก็ไม่เคยพบมาก่อนว้าวสวยจังน่าจะเก็บไปปลูกที่บ้านเราบ้างลียาพูดกับตัวเองอย่างตื่นเต้นเธอทยอยขุดดอกไม้หลากสีที่สวยที่สุดใส่ลงไปในย่ามพอใจมากที่วันนี้ได้ทั้งอาหารและดอกไม้แปลกตากลับไปด้วยทันใดนั้นเสียงคำรามต่ำๆก็ดังออกมาจากพงหญ้าข้างหลังลียาหันกลับไปมองก่อนจะเบิกตากว้างด้วยความตกใจ
เมื่อพบว่ามีหมาป่าตัวใหญ่กำลังจ้องเขม็งมาที่เธอพร้อมจะขยับเข้ามาใกล้อย่างช้าๆว้ายใครก็ได้ช่วยทีเด็กสาวกรีดร้องลั่นขาสั่นจนยืนไม่อยู่จากนั้นเรื่องราวก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อชายหนุ่มแปลกหน้าผมยาวรูปงามปรากฏกายขึ้นต่อหน้าเธอเขากระโจนเข้าไปขวางเจ้าหมาป่าตัวนั้นใช้ไม้เท้าอันยาวฟาดลงไปที่หัวของมันอย่างจังจนหมาป่าหงายหลังล้มลงก่อนจะวิ่งหนีไปในที่สุดลียาถอนหายใจด้วยความโล่งอกขอบคุณมากจ้ะถ้าไม่ได้ท่านช่วยไว้ข้าคงไม่รอดแน่ชายหนุ่มหันกลับมามองเธอสีหน้าดูสงบนิ่งแต่น้ำเสียงกลับนุ่มนวลเขาพูดขึ้นว่าไม่เป็นไรต่อไปอย่าเข้ามาเก็บของป่าคนเดียวแบบนี้อีกมันอันตรายรู้ไหมจ้ะต่อไปหนูจะระวังตัวมากขึ้นลียากล่าวรับคำพลางมองใบหน้าของชายหนุ่มอย่างสนอกสนใจเธอไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนหล่อแบบนี้มาก่อนเขาพาเธอเดินออกจากป่าก่อนจะโบกมือลาเมื่อมาถึงบริเวณชายป่าเดี๋ยวจ้าแล้วเราจะได้พบกันอีกไหมชายหนุ่มเพียงแค่ยิ้มพลางเอ่ยตอบว่าถ้าโชคชะตาลิขิตให้เราก็จะได้พบกันอีกในไม่ช้าแล้วเจอกันใหม่นะจากนั้นเขาก็เดินจากไปโดยไม่หันกลับมามองอีกเลยหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นลียาก็เริ่มทำสวนดอกไม้หลากสีที่หน้าบ้านด้วยต้นกล้าที่ได้จากป่าซึ่งเป็นเหมือนสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้เธอระลึกถึงชายหนุ่มผู้กล้าหาญคนนั้นแม้จะเจอกันเพียงครั้งเดียวแต่ภาพใบหน้าและน้ำเสียงของเขายังคงตราตรึงและแจ่มชัดในห้วงความคิดของเธอโอ๊ยร้อนจังลียาสะดุ้งโยงเมื่อจู่ๆก็เผลอทำน้ำร้อนหกใส่มือตัวเองหญิงชราเดินเข้ามาแล้วก็ถามด้วยความตกใจเป็นอะไรไปเหรอจ๊ะเอายานี่ไปเป็นสมุนไพรเอาไปทาแผลนะจะได้หายเร็วๆลียายิ้มบางๆให้กับคุณยายพยายามไม่แสดงสีหน้าเจ็บปวดออกมามากไม่เป็นไรจากคุณยายแค่เผลอนิดหน่อยขอบคุณมากนะจ๊ะคุณยายมองสีหน้าอย่างครุ่นคิดของหลานสาวไม่เป็นอะไรได้ยังไงช่วงนี้ดูเหม่อลอยพิกลนะเราน่ะมีอะไรรบกวนใจหรือเปล่าคือว่าไม่มีอะไรหรอกจ้ะคงแค่เหนื่อยๆนิดหน่อยไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะคุณยายเธอโกหกทางที่ในใจกลับคิดถึงแต่เขาคนนั้นวันต่อมามีข่าวลือหนาหูเรื่องคนร้ายปล้นสะดมหมู่บ้านใกล้เคียงจนผู้คนเดือดร้อนลียาเริ่มวิตกว่าเรื่องนี้จะมาถึงหมู่บ้านของเธอบ้างหรือเปล่าชาวบ้านจึงผลัดกันออกลาดตระเวนเฝ้ายามทุกค่ำคืนอยู่มาวันหนึ่งในค่ำคืนของคืนหนึ่งขณะที่ลียานอนอยู่บนเตียงนึกถึงแต่เรื่องชายหนุ่มในป่าเธอก็ได้ยินเสียงโกลาหลและเสียงตะโกนของชาวบ้านดังแว่วมาไฟไหม้ไฟไหม้ทุกคนรีบออกมาดับไฟเร็วเข้าเสียงนั้นทำเอาสะดุ้งตื่นลียากับคุณยายรีบวิ่งออกไปดูข้างนอกเพลิงสีแดงฉานลุกโชนเป็นเรี้ยวยาวไปทั่วทั้งหมู่บ้านผู้คนวิ่งหนีตายกันโอลหม่านบ้างก็ตะโกนร้องด้วยความตกอกตกใจโชคร้ายที่ไฟลามเข้ามาใกล้บ้านของเธอลียากับคุณยายจึงรีบนำข้าวของสำคัญออกมาจากบ้านทันทีแต่จู่ๆคุณยายก็ทรุดฮวบลงกับพื้นเนื่องจากสูดเอาควันพิษเข้าไปมากเกินไปลียาตกใจจนแขนขาอ่อนน้ำตาไหลพรากกอดคุณยายไว้แน่นตอนนั้นคุณยายก็สลบไม่ได้สติเธอพยายามประคองคุณยายออกจากวงล้อมของไฟที่เข้ามาประชิดตัวแต่ก็ทำได้อย่างยากลำบากเพราะแรงไม่มากพอ
จนกระทั่งแขนแกร่งของใครบางคนมาโอบประคองคุณยายขึ้นมาพร้อมกับอุ้มลียาไว้อีกข้างหนึ่งอย่างง่ายดายเธอเงยหน้าขึ้นมองอย่างตกตะลึงเมื่อพบว่าผู้ที่มาช่วยไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นชายหนุ่มจากในป่านั่นเองเขาพาทั้งสองหนีออกมาจากพายุเพลิงได้อย่างปลอดภัยก่อนจะวางร่างของคุณยายลงบนพื้นหญ้านุ่มใต้ต้นไม้ใหญ่ลียาสะอื้นให้ด้วยความโล่งอกก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองอีกฝ่ายอย่างสำนึกบุญคุณขอบคุณเทพผู้พิทักษ์ที่มาช่วยข้าอีกครั้งท่านคือเทพผู้พิทักษ์ใช่ไหมทำไมถึงได้รู้ว่าข้าตกอยู่ในอันตรายชายหนุ่มมองลึกเข้าไปในดวงตาอันแสนงามคู่นั้นสายตาของเขาเป็นประกายวิบวับประหลาดก่อนจะค่อยๆกล่าวเสียงนุ่มออกมาว่าข้าคือปีศาจแห่งพงไพรผู้พิทักษ์ผืนป่าวิญญาณของเจ้ากำลังเรียกหาข้ารู้สึกถึงความอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเจ้าเลยต้องรีบมาตามหาปีศาจกันเหรอลียาอุทานออกมาด้วยความตกใจอย่ากลัวไปเลยข้าไม่ทำอันตรายเจ้าและคุณยายหรอกความจริงแล้วข้าก็หลงไหลในความดีและจิตใจอันบริสุทธิ์ของเจ้าข้าอยากช่วยปกป้องให้พ้นจากอันตรายทั้งปวงคำสารภาพที่ไม่ทันตั้งตัวทำเอาหัวใจอาริยาเต้นรัวใบหน้าแดงก่ำด้วยความเขินอายในใจก็พองโตด้วยความปลาบปลื้มเพราะคนที่เธอคิดถึงมีใจให้เช่นกันเช้าวันใหม่ลียาตื่นขึ้นมาพร้อมรอยยิ้มสดใสนึกถึงเหตุการณ์มหัศจรรย์เมื่อคืนที่ผ่านมาเธอรีบวิ่งออกไปที่สวนอยากจะเห็นสภาพหมู่บ้านที่เปลี่ยนไปหลังจากดอกไม้วิเศษได้บันดาลพรให้ทุกคำอธิษฐานของเธอเป็นจริงเมื่อเปิดประตูบ้านออกไปสภาพที่ปรากฏต่อสายตาก็ทำเอาลียาอ้าปากค้างบ้านเรือนที่เคยทรุดโทรมผุพังบัดนี้กลับมามีสภาพไม้เอี่ยมราวกับเพิ่งสร้างเสร็จต้นไม้เขียวชอุ่มโอบล้อมหมู่บ้านราวกับมีชีวิตสวนผักผลไม้เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ที่ออกดอกออกผลอุดมสมบูรณ์เหล่าชาวบ้านที่เห็นลียาเดินออกมาต่างพากันเข้ามาล้อมวงทักทายอย่างเบิกบานใจพวกเขาสังเกตเห็นชัดเจนว่าหมู่บ้านเปลี่ยนแปลงไปในชั่วข้ามคืนและเชื่อว่าต้องมีพลังมหัศจรรย์บางอย่างทำให้เกิดขึ้นหญิงชราเข้ามากอดลียาด้วยความปลาบปลื้มลียาหนูเป็นเด็กดีของพวกเรามาตลอดพวกเรารู้ว่าเจ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่ๆขอบคุณมากๆเลยนะลูกต่อไปนี้คงจะไม่มีใครตกทุกข์และลำบากอีกต่อไปแล้วลียากอดคุณยายพร้อมกับน้ำตาคลอเบ้าในใจก็ปลื้มปิติที่ความปรารถนาดีที่มีต่อผู้คนได้รับการตอบสนองและเป็นจริงแม้เธอจะอยากเล่าเรื่องดอกไม้วิเศษให้ทุกคนฟังแต่ในใจลึกๆกับรู้สึกว่าควรเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับดีกว่าหลังจากวันนั้นชีวิตผู้คนในหมู่บ้านก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคนที่เจ็บป่วยก็หายเป็นปลิดทิ้งคนที่เคยอ่อนแอบอบบางกลับแข็งแรงขึ้นจิตใจทุกคนเบิกบานเอื้อเฟื้อแบ่งปันซึ่งกันและกันราวกับเป็นครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่นและมีความสุขผ่านไปเดือนเศษข่าวเรื่องหมู่บ้านอันแสนพิเศษก็เริ่มเล่าลือออกไปจนแพร่กระจายไปทั่วแคว้นผู้คนจากถิ่นอื่นเริ่มเดินทางมาเยี่ยมเยือนเพื่อสัมผัสกับความมีชีวิตชีวาอันน่าทึ่งบ้างก็ฝ่ายหาโอกาสวิเศษบ้างก็หวังจะได้พืชผลอันอุดมสมบูรณ์กลับไปลียาและชาวบ้านกลับต้อนรับทุกคนด้วยไมตรีจิตเช่นเดิมพวกเขายินดีแบ่งปันทุกสิ่งที่มีอย่างเต็มใจถึงแม้นักเดินทางพวกนั้นจะผิดหวังที่ไม่พบยาวิเศษใดๆแต่ก็ซาบซึ้งในน้ำใจของชาวบ้านและหลายคนก็เกิดความประทับใจในวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและเปี่ยมสุขของที่นี่พวกเขาจึงตัดสินใจอยู่ต่อเพื่อเรียนรู้คุณค่าแท้จริงของการใช้ชีวิตเมื่อเวลาผ่านไป3 ปี
จำนวนผู้คนที่ย้ายถิ่นฐานเข้ามาก็มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆจนหมู่บ้านเล็กๆขยายวงกว้างออกไปเป็นเมืองใหญ่ที่เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วทว่าผู้คนก็ยังคงไว้ซึ่งจิตใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตาช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่นอยู่เสมอเป็นการสร้างชุมชนในฝันที่ลงตัวอย่างแท้จริงแต่ถึงกระนั้นก็ตามลียาเองก็รู้สึกไม่สบายใจเธอสังเกตว่ายิ่งผู้คนภายนอกเข้ามามากเท่าไหร่ความสุขแท้จริงของผู้คนในเมืองก็ยิ่งเริ่มจางหายไปทุกทีเสียงหัวเราะรื่นเริงเริ่มถูกแทนที่ด้วยการพูดคุยเรื่องสมบัติเงินทองและความมั่งคั่งต้นไม้ธรรมชาติเริ่มถูกโค่นเพื่อสร้างตึกรามบ้านช่องหรูหราผู้คนหันมาเห็นแก่ตัวและมักง่ายขึ้นอาศัยเพียงพลังวิเศษนี้มาได้โดยไม่ต้องลงแรงทำอะไรเลยลีลากลัดกลุ้มใจเป็นอย่างมากรู้สึกผิดที่ได้นำความเปลี่ยนแปลงเช่นนี้มาสู่บ้านเกิดโดยไม่ได้ตั้งใจแต่เธอก็ยังมองหาหนทางที่แก้ไขไม่เจอจำต้องปล่อยไปตามสถานการณ์เช่นนี้ไปก่อนแม้หัวใจจะยังคงหวั่นวิตกกับอนาคตอันใกล้ชีวิตความเป็นอยู่ในเมืองพลิกผันอย่างสิ้นเชิงหลังวันที่ดอกไม้วิเศษผลิบานทุกคนเฝ้ามองดูว่าเรื่องราวทั้งหมดจะลงเอยอย่างไรเมื่อเวลาแห่งการทดสอบมาถึงผู้คนยังคงรักษาสายสัมพันธ์อันงดงามเอาไว้ได้หรือไม่หรือจะถูกคุกคามจากโลกมายาตัณหาครอบงำจนลืมคุณค่าที่แท้จริงของการดำรงชีวิตในขณะที่ผู้คนในเมืองเริ่มหลงไหลในความสุขสบายเกินพอดีลียากลับรู้สึกหดหู่ใจมากขึ้นทุกวันเธอคิดว่าสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการจากดอกไม้วิเศษเลยเธอต้องการเพียงผู้ที่มีสุขภาพดีพืชพันธุ์เจริญงอกงามและทุกคนมีน้ำใจต่อกันแต่กลับกลายเป็นว่าผู้คนพากันหลงไหลในวัตถุนิยมและความสบายที่ได้มาโดยง่ายจนลืมคุณค่าแท้จริงของการดำรงชีวิตวันหนึ่งเมื่อความทุกข์ใจมีมากขึ้นลียาจึงตัดสินใจออกเดินทางไปที่บ้านเก่าของเธอเพื่อปรึกษาดอกไม้วิเศษจากพรายแห่งพฤกษาเธอกลัวว่าหากปล่อยไว้ผู้คนจะลืมเลือนวิถีชีวิตที่เรียบง่ายพรายแห่งพฤกษาปรากฏกายขึ้นท่ามกลางแสงประกายพร้อมรอยยิ้มอย่างอ่อนโยนเมื่อเห็นสีหน้าหม่นหมองของลียานางจึงเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงปลอบโยนว่าเจ้าหญิงน้อยผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตาเหตุใดหน้าตาของเจ้าจึงเศร้าหมองเช่นนี้พรที่เจ้าขอไปไม่เป็นดั่งใจปรารถนาหรือไงลียาสะอื้นให้ก่อนจะระบายความในใจออกมาท่านพรายผู้เมตตาข้าผิดเองที่ขอพรโดยไม่ได้คิดให้รอบคอบพลังวิเศษอาจช่วยเยียวยาความเจ็บไข้ได้ป่วยและบันดาลความอุดมสมบูรณ์ในผืนดินแต่มันกลับให้ผู้คนหลงไหลมัวเมาในสิ่งนี้พากันเห็นแก่ตัวและลืมคุณค่าแท้จริงของการใช้ชีวิตไปสิ้นนางพรายรูปศีรษะลียาเบาๆเจ้าหญิงน้อยผู้บริสุทธิ์นี่ไม่ใช่ความผิดของเจ้าเลยแต่เป็นบทเรียนสำคัญให้มนุษย์ทุกคนได้เรียนรู้ต่างหากจากนั้นนางพรายก็วางมือลงบนหัวใจของลียาขณะที่แสงประกายสว่างวาบออกมาจากฝ่ามือพร้อมกับพูดขึ้นว่าข้ามอบพรวิเศษให้เจ้าเป็นครั้งสุดท้ายลียาผู้เปี่ยมด้วยเมตตาขอให้เจ้ามีพลังของความหวังในหัวใจตลอดไปอย่าได้ท้อแท้และสิ้นหวังไปเลยแม้ยามเผชิญช่วงเวลาแห่งความมืดมนเพราะแสงสว่างแห่งวันใหม่จะรออยู่เบื้องหน้าเสมอจงก้าวเดินต่อไปพร้อมความศรัทธาที่จะนำทางเจ้าแล้วดอกไม้วิเศษกับนางพรายก็ค่อยๆจางหายไปทิ้งเพียงรอยยิ้มให้กำลังใจไว้เบื้องหลังลียาซาบซึ้งในคำแนะนำของท่านพรายเธอจึงตั้งใจและตั้งสัจจะกับตัวเองว่าจะไม่มีวันหมดหวังหรือล้มเลิกความพยายามที่จะสร้างสรรค์ความดีงามจะมุ่งมั่นด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและยึดมั่นเพื่อจุดประกายความหวังและกำลังใจให้ผู้คนรอบข้าง
หลังจากนั้นลียาก็เดินทางกลับเข้าเมืองพร้อมความมุ่งมั่นที่เต็มเปี่ยมเธอชักชวนให้ทุกคนมาใส่ใจซึ่งกันและกันมากขึ้นเริ่มต้นทำสิ่งเล็กๆน้อยๆเพื่อเยียวยาชุมชนที่สำคัญคือการอบรมสั่งสอนเด็กรุ่นใหม่ตระหนักถึงความหมายที่ลึกซึ้งของการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าเรื่องราวของลียาและดอกไม้วิเศษจึงได้รับการบอกเล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันเพื่อให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตไม่ใช่พลังวิเศษหรือปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจากภายนอกหากแต่เป็นพลังแห่งมโนสำนึกและจิตใจที่ดีของคนเราต่างหากที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้งดงามตราบนานเท่านาน